รุ่นนี้รุ่นอะไรต้นM2N PV-VM ครับ M2N PV-VM ASUS ใช้ทนขนาดไหนก็ประมาณ4 ปีกว่าแล้วครับยังไม่เสียเลยสักตัวเดี๋ยวช่วงเรามาดูอีกร้านหนึ่งว่าต่างกันยังไงโอเคเปลี่ยนได้เลย M2N PV-VM อ๋อก็เป็นรุ่นเดียวกันที่ใช้กับร้านของต้นใช่ไหม5ใช่ป่ะรุ่นเดียวกันเลยรุ่นเดียวกันครับแต่ของต้นใช้มา4 ปีแล้ว4 ปีกว่าครับ4 ปีกว่าแล้วไม่เสียสักตัวครับนั่นของแอนเสียไป3 ปีก็เกิน20ค่ะถ้าวันมีกี่เครื่องตอนนั้นตอนแรกเริ่มมีอยู่40 เครื่องค่ะไอ้การช่องนั้นเสียเยอะขนาดนี้เราได้สงสัยว่าทำไมเราโชคร้ายทำไมเสียกับ50%ก็สงสัยนะคะแต่ว่าคือเราก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมนอกจากเมนบอร์ดกับการ์ดจอแล้วก็ยังมีแรมบ้างที่มีปัญหาเหมือนกันผมก็พยายามหาสาเหตุแล้วแต่ก็หาสาเหตุไม่ได้เห็นหรือยังพัดลมตรงนี้มันเป่าลมออกนะเป่าลมออกผลเสียก็คือว่าระบายความร้อนมันไม่ดีมันจะทำให้ข้างในมันแย่งลมของ CPU ด้วยทำให้ไลท์ทำพวกวิจัยการก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทำให้อาการที่เจอเครื่องค้างบ่อยเครื่องแฮงบ่อยแล้วก็อาการที่เจอก่อนหน้าเนี่ยมันคืออาการอะไรบ้างอาการที่เจอก็คือแบบแรกก็การจอนะคะการจอก็คือซีมันจะบวมแล้วก็แตก